คุณสามารถเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลย ถ้าวันนี้คุณมีอิสรภาพทางการเงิน มีความมั่งคั่งในชีวิต และมีเงินเหลือเก็บ เรียกได้ว่าใช้ยังไงก็ไม่มีวันหมด แต่ถ้าคุณยังไม่ใช่คนแบบนั้น เราอยากให้คุณลองฟังคลิปนี้ให้จบ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าปัญหาการเงินของตัวคุณในวันนี้แท้จริงเกิดจากการที่คุณไม่รู้เรื่องการเงินเรื่องไหนกันแน่ และถ้าอยากรู้แล้วว่า5เรื่องการเงินอะไรที่จำเป็นในชีวิตของเราแต่โรงเรียนดันไม่ได้สอนมีอะไรบ้างเราไปฟังกันเลยค่ะจากการสำรวจของ Rocket Media Lab ที่ทำร่วมกับมูลนิธิ Path to Health ได้ทำแบบสำรวจกับเด็กมัธยมปีที่ 1-6 ทั่วประเทศและมีคำถามอยู่ข้อหนึ่งที่แบบสำรวจไปถามเด็กว่าวิชาที่อยากให้มีมากที่สุดคืออะไรคำตอบอันดับหนึ่งก็คือวิชาการเงินการลงทุนอยู่ที่ 39.70% หรือราว 788 คนจากกลุ่มตัวอย่างเกือบ 2,000 คนทำไมวันนี้เรื่องการเงินถึงมีความสำคัญและทำไมหลายๆคนเรียกร้องให้มีการสอนเรื่องการเงินในโรงเรียนก็เพราะว่าเรื่องของการเงินมันเกี่ยวข้องกับเราตั้งแต่เกิดจนตายยังไงล่ะคะแล้วมาดูกันว่าเรื่องการเงินเรื่องไหนที่ทุกคนควรต้องมีความรู้กันบ้างเพื่อที่เราจะได้บริหารการเงินส่วนบุคคลของเราได้อย่างมั่นคงมาเริ่มกันที่ข้อแรกก็คือการออมทุกคนรู้ว่าควรจะต้องมีเงินออมเอาไว้เผื่อเหตุฉุกเฉินไม่คาดฝันแต่จะมีสักกี่คนที่ทำได้กันคะจริงๆแล้วปัญหาเรื่องการออมไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่รู้ว่าจะต้องออมแต่เกิดจากการที่เราหักห้ามใจไม่ได้และซื้อของที่ไม่จำเป็นเพราะของมันต้องมีเราขอแนะนำตัวช่วยเพื่อให้คุณมีเงินออมมากขึ้นวิธีแรกคุณอาจจะเริ่มจากการทำรายรับรายจ่ายเราเข้าใจว่าการทำรายรับรายจ่ายเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดมากนอกจากทำให้เราต้องมาจำว่าใช้อะไรไปบ้างในแต่ละวันบางทีมันก็มีผลทำให้เราต้องคอยจำกัดการใช้เงินของเราไปในตัวเพราะรู้สึกว่ากำลังถูกจับตาอยู่แต่ข้อดีของการทำรายรับรายจ่ายก็คือคุณสามารถรู้ได้เลยว่าเงินของคุณไหลเข้าและไหลออกไปกับเรื่องอะไรบ้างและจุดที่สำคัญก็คือส่วนที่เงินไหลออกเนี่ยแหละค่ะคุณจะได้รู้ว่าเราใช้เงินไปกับสิ่งจำเป็นหรือกับความอยากได้ของเราเท่านั้นคุณไม่ต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายตลอดไปก็ได้ค่ะคุณแค่ลองทำสัก 3-6 เดือนเพื่อให้คุณรู้ว่าค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่หมดไปกับเรื่องอะไรและสามารถตัดหรือลดอะไรที่ไม่จำเป็นออกไปได้ไหมถ้าไม่ได้จริงๆคุณก็ต้องหารายได้เพิ่มแล้วค่ะเพราะงานที่คุณทำอยู่ไม่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคุณในตอนนี้วิธีที่2ที่อยากแนะนำให้ทำควบคู่ไปกับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายก็คือการแยกบัญชีให้ชัดเจนเช่นบางคนได้เงินเดือนมาแล้วก็แบ่ง 10% ของเงินเดือนเป็นเงินเก็บไปเลยส่วน 60% เอาไว้ใช้จ่าย 20% อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่และ 10% จะเอาไว้ให้รางวัลกับตัวเองก็ได้คุณสามารถดีไซน์รูปแบบการใช้ชีวิตได้เลยนะคะแต่อย่างน้อยอยากให้คุณออมให้ได้สัก 10% ของรายได้ของคุณค่ะแล้วเราควรออมเท่าไหร่ดีหรือออมไปเรื่อยๆจริงๆแล้วเราควรออมให้ได้ค่าใช้จ่ายของเราสัก6 เดือนถึง1 ปีเช่นถ้าค่าใช้จ่ายต่อเดือนของคุณอยู่ที่ 30,000 บาทคุณควรจะมีเงินออมสัก 180,000 บาทหรือ 360,000 บาทเพื่อเอาไว้ในยามฉุกเฉินการออมไปเรื่อยๆก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอไปนะคะเพราะดอกเบี้ยออมทรัพย์นั้นน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อในแต่ละปีถ้าคุณทิ้งเงินสดไว้ในบัญชีมากๆโดยไม่เอาไปลงทุนหรือทำให้มันงอกเงยมูลค่าเงินของคุณก็จะลดน้อยลงจากเงินเฟ้อทำให้มาสู่เรื่องการเงินข้อที่2ที่คุณควรจะต้องรู้ 2. การลงทุนการออมอย่างเดียวไม่สามารถทำให้คุณมั่งคั่งหรือมีอิสรภาพทางการเงินได้อย่างที่ทุกคนปรารถนาเพราะดอกเบี้ยที่คุณได้รับจากธนาคารยังไงก็เอาชนะเงินเฟ้อไม่ได้ดังนั้นคุณจึงต้องมีความรู้ในเรื่องของการลงทุนด้วยเพราะการลงทุนเหมือนเป็นการให้เงินทำงานให้กับเราอีกแรงหนึ่งซึ่งเครื่องมือในการลงทุนมีมากมายตั้งแต่ความเสี่ยงน้อยเช่นเงินฝากประจำพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้กองทุนตราสารหนี้ต่างๆหรือความเสี่ยงสูงก็อย่างเช่น
กองทุนรวมตราสารทุนกองทุนรวมสินค้าโภคภัณฑ์หรือจะลงทุนในหุ้นรายตัวหรืออสังหาริมทรัพย์แต่ไม่ว่าคุณจะลงทุนด้วยเครื่องมืออะไรสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะต้องมีก็คือความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่คุณลงทุนอย่ามองแต่ผลประโยชน์ที่จะได้รับแค่อย่างเดียวและควรมีการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลายอีกด้วยเพื่อที่ว่าคุณจะได้ลดความผันผวนในพอร์ตการลงทุนของคุณค่ะถ้าวันนี้คุณมีเงินออมมากพอแล้วสิ่งที่คุณต้องทำต่อไปก็คือเริ่มศึกษาเรื่องการลงทุนเลือกในสิ่งที่คุณรู้และรับความเสี่ยงของมันได้เท่านั้นนะคะยิ่งเริ่มต้นเร็วยิ่งได้เปรียบค่ะ 3. การบริหารหนี้บางคนพอได้ยินคำว่าหนี้ก็อาจจะรู้สึกลบกับคำนี้ไปแล้วแต่จริงๆแล้วหนี้มันมีทั้งหนี้ที่ดีก็คือหนี้ที่กู้ยืมมาเพื่อสร้างรายได้ให้กับเราเช่นกู้ซื้อบ้านเพื่อมาปล่อยเช่าหรือกู้ซื้อรถมาเพื่อขับเป็น Grab หรือเอาไปปล่อยเป็นรถเช่ารายวันต่อเป็นต้นส่วนหนี้เลวส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นหนี้เพื่อการบริโภคเช่นซื้อบ้านมาเพื่ออยู่อาศัยหรือซื้อรถมาเพื่อใช้ส่วนตัวแต่การพูดแบบนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าห้ามมีหนี้บริโภคนะคะเพราะสิ่งสำคัญก็คือคุณต้องรู้จักบริหารหนี้ที่คุณมีให้เป็นโดยสัดส่วนของหนี้ไม่ควรเกิน 40% จากรายได้ต่อเดือนของคุณเช่นถ้าคุณมีรายได้ 30,000 บาทคุณสามารถมีหนี้ได้ไม่เกิน 12,000 บาทที่กำหนดสัดส่วนไว้ที่ 40% ก็เพราะว่าถ้าคุณมีหนี้มากกว่านี้คุณจะเริ่มจ่ายไม่ไหวแล้วค่ะนอกจากรู้เพดานหนี้ที่คุณควรมีแล้วก่อนจะรูดซื้ออะไรคุณควรแน่ใจว่าคุณมีเงินสดพอที่จะจ่ายของชิ้นนั้นได้เพื่อที่ว่าเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นคุณจะสามารถปิดหนี้ด้วยเงินสดได้เลยค่ะและยังเป็นการสร้างวินัยทางการเงินคือไม่มีเงินก็ไม่ก่อหนี้ค่ะแต่ถ้าคุณตอนนี้มีหนี้ดอกเบี้ยสูงอยู่เช่นหนี้บัตรเครดิตหรือหนี้นอกระบบคุณควรหาเงินมากลบหนี้เหล่านี้ก่อนนะคะเพราะด้วยดอกเบี้ยที่สูงและมันจะทบต้นไปเรื่อยๆถ้าเป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วคุณไม่สามารถจ่ายทั้งก้อนได้แนะนำให้คุณลองไปเจรจาประนอมหนี้กับธนาคารดูค่ะเพราะอย่างไรแล้วธนาคารก็ไม่อยากให้คุณเป็นหนี้เสียของธนาคารอย่างแน่นอนค่ะเรื่องของหนี้ยังมีผลต่อเครดิตบูโรก็คือถ้าคุณไม่จ่ายหนี้จนชื่อของคุณไปติดอยู่ในเครดิตบูโรแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือธนาคารไหนๆก็จะไม่ปล่อยกู้ให้กับคุณค่ะเพราะเครดิตของคุณไม่ดีแล้วบางทีอาจจะมีผลต่อการรับเข้าทำงานของคุณในอนาคตด้วยนะคะเพราะบางบริษัทมีการตรวจสอบเครดิตบูโรของพนักงานก่อนรับเข้าทำงานเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีปัญหาเสื่อมเสียชื่อเสียงในภายหลังทางที่ดีคุณอย่าให้ชื่อของคุณไปอยู่ในเครดิตบูโรจะดีกว่าค่ะ 4. เรื่องภาษี2 สิ่งที่หนีไม่ได้คือความตายกับภาษีเมื่อเรามีรายได้เราก็ต้องจ่ายภาษีเป็นเรื่องปกติแต่คนมักไม่ค่อยให้ความสำคัญทำให้บางทีคุณอาจจะเสียผลประโยชน์บางอย่างไปอาจจะทำให้ต้องเสียภาษีมากขึ้นหรือบางคนอาจจะถูกค่าปรับเพราะจ่ายภาษีล่าช้าหรือยื่นข้อมูลผิดเป็นต้นนอกจากคุณจะต้องรู้ว่าค่าลดหย่อนมีอะไรบ้างแล้วลดได้เท่าไหร่คุณควรวางแผนภาษีของคุณด้วยเช่นคุณอาจจะเลือกทำประกันชีวิตเพราะนอกจากจะทิ้งมรดกให้คนข้างหลังแล้วยังสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยหรือถ้าบริษัทคุณมีประกันสุขภาพให้อยู่แล้วคุณอาจจะไม่เลือกทำประกันสุขภาพเพิ่มแต่เอาเงินส่วนนั้นมาซื้อกองทุน SSF หรือ RMF เพื่อไว้ลงทุนและได้ลดหย่อนภาษีด้วยซึ่งเรื่องนี้หลายคนไม่ให้ความสนใจทำให้คุณต้องเสียภาษีเต็มจำนวนทั้งที่สามารถนำมาลดหย่อนและสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวให้กับคุณได้ 5. เตรียมแผนการเกษียณไม่มีใครสามารถทำงานได้ทั้งชีวิตทุกคนต้องมีวันที่เกษียณแต่สิ่งที่น่ากลัวของคนวัยเกษียณก็คือรายได้หยุดแต่รายจ่ายไม่หยุดแล้วคุณจะใช้ชีวิตอย่างไรในวันที่คุณไม่มีรายได้การวางแผนเกษียณคุณไม่สามารถวางแผนแค่ 2-3 ปีก่อนเกษียณนะคะเพราะว่าไม่ทันแน่นอนสิ่งที่หลายๆคนบอกในเรื่องของการวางแผนการเกษียณก็คือคุณคิดว่าคุณจะมีเวลาอีกกี่ปีบนโลกนี้หลังเกษียณแล้วค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนของคุณเท่าไหร่
จากนั้นก็เอามาคูณกันเป็นจำนวนดูก็จะได้จำนวนเงินที่คุณต้องมีในวัยเกษียณเช่นถ้าคุณคิดว่าอายุขัยของคุณน่าจะอยู่ที่90ปีและรายจ่ายต่อเดือนของคุณประมาณ 50,000 บาทดังนั้นคุณก็จะต้องใช้เงินหลังเกษียณน่าจะอยู่ที่ประมาณ18ล้านบาทบางคนเห็นตัวเลขแล้วแทบจะเป็นลมเพราะดูช่างห่างไกลจากเงินในกระเป๋าตอนนี้มากอันนี้คือยังไม่คิดเงินเฟ้อนะคะดังนั้นเมื่อคิดแบบนี้เลยทำให้หลายคนคิดว่าการวางแผนเกษียณมันยากเพราะต้องใช้เงินเยอะเลยพานไม่ทำดีกว่าแต่จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ต้องคิดไกลเหมือนตัวอย่างข้างต้นก็ได้คุณอาจจะคิดว่าถ้ารายจ่ายของคุณเดือนละ 50,000 บาทคุณสามารถหาเงินที่เป็น Passive Income มาได้จากทางไหนบ้างให้ได้เดือนละ 50,000 บาทเช่นอาจจะมาจากเงินปันผลในหุ้นสัก 10,000 บาทค่าเช่าบ้านหรือคอนโดเดือนละ 20,000 บาทเงินจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเดือนละ 7,500 บาทอีก 12,500 บาทอาจจะเป็นรายได้จาก Passive Income อื่นๆของคุณแต่ถ้าคิดยังไงก็หารายได้ Passive Income ไม่ถึงรายจ่ายต่อเดือนคุณอาจจะต้องหาทางลดรายจ่ายของคุณให้น้อยลงหรือเพิ่มการออมและการลงทุนในปัจจุบันให้มีสัดส่วนที่มากขึ้นวิธีนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจในการวางแผนเกษียณมากขึ้นเพราะไม่ต้องมองเงินก้อนใหญ่แค่ซอยย่อยๆให้รายได้ต่อเดือนที่เข้ามาพอกับรายจ่ายที่คุณต้องใช้เท่านี้คุณก็สามารถเกษียณได้แล้วค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะกับความรู้ทางการเงิน5หัวข้อที่คุณควรรู้ไม่ทราบว่าเพื่อนๆรู้หรือไม่รู้ในข้อไหนกันบ้างคะสามารถเล่าสู่กันฟังผ่านคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะและถ้าใครคิดว่าเนื้อหาวันนี้ของช่องเรามีประโยชน์ช่วยกดไลค์ให้เราหน่อยและถ้าอยากส่งต่อเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนที่คุณรักก็อย่าลืมกดแชร์ให้เราด้วยนะคะส่วนใครอยากให้ทางช่องทำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ของคุณไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะก่อนจากกันเราขอฝากคำคมของโรเบิร์ต คิโยสกิที่พูดเอาไว้ว่าหากมีเงินแต่ไม่มีปัญญาที่จะบริหารเงินเงินนั้นก็จะอยู่กับคุณได้ไม่นานหากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself